เจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเนาะวันนี้ก็มาเลทหน่อยนะเป็นไงสัญญาณโอเคไหมเครื่องเช็คไม่สามารถเช็คได้ครับทดสอบโอเคเนาะครับโอเคคุยเรื่องอะไรดีวันนี้อยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิครับพระอาจารย์ครับการทำสมาธิครับเมื่อปฏิบัติไปแล้วผู้ปฏิบัติรู้สึกว่าความคิดเยอะครับไม่สงบควรทำอย่างไรครับก็กลับมาอยู่กับลมนะการปฏิบัติทำการปฏิบัติหรือว่าการฝึกนี่ถ้าคนไม่เคยฝึกเลยเนี่ยเวลาที่เราหลับตาเนี่ยความคิดจะเยอะมากนะยิ่งถ้าคนที่ไม่เคยระวังไม่เคยรักษากายวาจาใจหลับตาลงนี่จะมีแต่จะมีเรื่องเยอะเต็มไปหมดเลยนะเรื่องการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนะหลับตาลงเรากระทำเรื่องนั้นไว้กับคนนั้นเราพูดไม่ดีกับคนนี้มันจะพูดขึ้นมานะเรียกว่าอกุศลวิตกนะหรืออีกแบบหนึ่งเรียกว่าเราเคยไปเที่ยวตรงนั้นเราเคยดูละครเรื่องนี้ใจมันไปผูกไว้ติดอยู่เรียกว่ากามวิตกนะวิตกก็คือตรึกหรือระลึกนะเราจะพูดให้ฟังว่าภายในใจเรากับสิ่งที่เราแสดงออกอยู่นี่มันมีสองส่วนที่เราแสดงออกกับส่วนที่เราเห็นมันทำงานอยู่ภายในนะไอ้ส่วนที่เราแสดงออกเนี่ยมันอาจจะนิดหน่อยมันอาจจะข่มไว้ภายในใจนะถ้าเราสังเกตไอ้สิ่งที่มันสะสมไว้ภายในนี่มันจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะมันจะมีอยู่สองส่วนที่มันมีอิทธิพลมากคือส่วนที่มันสะสมไว้ภายในนะส่วนที่เราแสดงออกเนี่ยเป็นส่วนของสัญชาตญาณเป็นส่วนของมันเป็นส่วนของการแสดงออกนะถ้าคนที่มีกำลังสติจะมีความสามารถในการยับยั้งชั่งใจมีกำลังสติมีกำลังสมาธิมีใจที่ตั้งมั่นคงมีกำลังปัญญาก็จะแสดงออกในสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ในการศึกษาในการเรียนรู้นะแต่ถ้ากำลังสติยังอ่อนนะมันก็จะไม่มีความสามารถยับยั้งชั่งใจนะเคยเห็นเด็กที่ป่วยเป็นดาวน์ซินโดรมไหมนั่นแหละอารมณ์มันจะแปรปรวนรวดเร็วนะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจไม่สามารถควบคุมอารมณ์นั้นได้นะถ้าสังเกตเราจะเห็นว่ากำลังของสติมันต่างกันนะกำลังของสมาธิต่างกันกำลังของปัญญาต่างกันนะสมาธิคือคนที่มีความจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นได้นานจนจบเรื่องกำลังของสติปัญญาต่างกันคนที่มีกำลังสติปัญญาดีคนที่มีกำลังสติปัญญาแบบกลาง
คนที่มีใจสูงคนที่มีความเสียสละคนที่สามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นได้นะคนที่มีความเห็นแก่ตัวคนที่มีความเห็นผิดคนที่มีความมืดคนที่ป่วยนะถ้าเราสังเกตเราจะเห็นแม้แต่กำลังสติปัญญาก็ต่างกันนี่แต่การฝึกปฏิบัติธรรมเป็นการฝึกมองโลกตามความจริงคือการเรียนรู้ในการดูโลกตามความจริงการปฏิบัติธรรมเราจะมองเห็นโลกตามจริงเราจะไม่คิดไปเองนะปัญหาคือความเห็นผิดคิดไปเองเข้าใจผิดไปเองเห็นผิดไปเองเลยทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดทำผิดพลาดเพราะเราไม่เคยเห็นความผิดของการตัดสินใจผิดไม่เคยเห็นโทษของความเห็นผิดมันก็จะมีความลำเอียงเข้าข้างตัวเองอยู่ตลอดไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องหลอกตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองได้นะเดี๋ยวก็เราดีกว่าเขาเดี๋ยวก็เหยียบย่ำคนอื่นได้นะเดี๋ยวก็เราด้อยกว่าเขาเวลาเห็นใครทำดีกว่านะก็ร้อนใจมีมายามีความริษยามีความร้อนรุ่มอยู่ในใจเห็นใครทำอะไรไม่ถูกใจไม่เหมือนตัวเองทำนะไม่สามารถยอมรับความจริงได้มันก็ทุกข์อยู่เห็นไหมคนที่ทุกข์ก็ต้องระบายความทุกข์ออกมาทุกข์เบื้องต้นคนระบายทุกข์ก็แสวงหาความสุขในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันจะสามารถสร้างความสุขให้เราได้โรงหนังโรงละครโรงสุราหรือบุคคลนั้นจะสามารถสร้างความสุขให้เราได้แต่เมื่อมองดูผลแล้วมันผิดคาดมาตลอดคนนั้นจะสามารถสร้างความสุขให้เราได้เราเชื่อว่าอย่างนั้นสุดท้ายก็ผิดหวังมาตลอดเดี๋ยวเราไปเที่ยวก็คงจะดีไปเที่ยวแล้วก็ผิดหวังอีกยังมีความวิตกกังวลยังมีความกลัวที่ซุกซ่อนอยู่ในใจอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวกลับบ้านก็คงจะดีแม้แต่กลับบ้านก็ยังมีความกังวลกลัวจะพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักพอลืมตาขึ้นมาจากที่นอนก็กังวลว่าจะไปเจอกับอะไรอีกหวาดกลัวหวาดระแวงกังวลหวาดกลัวตามอยู่ในใจตามไปอยู่ตลอดแต่เราไม่ได้มาหันเฝ้ามาสังเกตดูมันเชื่อมโยงกับชีวิตของเรากำลังของสติปัญญามันจะเกื้อกูลต่อการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตที่ขาดสติปัญญาจึงทำให้สรรพสัตว์หมุนวนอยู่ในความมืดด้วยความมืดด้วยความเห็นผิดทั้งมืดทั้งเห็นผิดทั้งเข้าใจผิดเพราะเข้าใจผิดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองแล้วสำคัญว่าเรารู้กว่าเราจะรู้สึกตัวมันก็ทุกข์ระทมขมขื่นอยู่ท่ามกลางเพลิงแห่งทุกข์การเรียนรู้ในการเจริญจิตภาวนาหรือว่าการปฏิบัติธรรมที่พวกเราขวนขวายอยู่นี่เรียกว่าการพัฒนาหรือเรียกว่าภาวนาภาวนาคือพัฒนาคือทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้นทำให้เป็นขึ้นทำอะไรให้เกิดขึ้นทำสติให้มีกำลังขึ้นให้สติเรามีกำลังขึ้นมาด้วยความอดทนต่อสู้ฝืนมันจะมีกิเลสที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นกิเลสเพราะมันคอยตามใจเราอยู่ตลอดเราจะไม่รู้ตัวแล้วว่าเรามีกิเลสที่ซุกซ่อนอยู่ในใจ
การเรียนรู้ในการฝึกสติในการพัฒนาสติจำเป็นที่เราจะต้องฝืนต่อสู้ฝืนร่างกายจากความคุ้นชินมาเข้าสู่การเรียนรู้ในการฝึกเฝ้าสังเกตดูกระแสของความคิดกระแสของอารมณ์ของตัวเองเราถึงจะรู้ว่าสมบัติที่มันซุกซ่อนอยู่ในใจเราเนี่ยมันสะสมอะไรไว้เราถึงจะพัฒนามันได้เราต้องเห็นความผิดก่อนเราต้องเห็นความผิดพลาดเราต้องเห็นความทุกข์ของตัวเองก่อนเราถึงจะกลับมาเรียนรู้ความผิดพลาดของชีวิตตัวเองแล้วเราถึงจะเห็นว่าเพราะเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเพราะเราไม่เคยศึกษามาก่อนเราก็เลยตัดสินใจผิดตามกันมาสรรพสัตว์ก็เลยหลงวนอยู่อย่างกระเซาะกระเซิงในวัฏจักรที่น่าสงสารนี้เพราะไม่ได้เรียนรู้เพราะไม่ได้ศึกษาเพราะไม่ได้พัฒนากรรมของตนเราก็เลยได้มาเรียนรู้ในการพัฒนากรรมของตนด้วยการฝึกใจด้วยการเฝ้าสังเกตต่อสู้ความสกปรกที่ซ่อนอยู่ในจิตใจเราจะเห็นความสกปรกที่ซ่อนท่านเรียกว่ากิเลสกิเลสเนี่ยมันจะคอยตามใจจะคอยทำให้เราเคลิบเคลิ้มทำให้เราเพลิดเพลินทำให้เราหลงอยู่ในอารมณ์หลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนเพลิดเพลินมัวเมาอยู่ในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหลงอยู่เพลิดเพลินอยู่เมาอยู่ในวัยเมาอยู่ในทรัพย์มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็นี่เราต้องแก่ด้วยเหรอมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งนี่ความพัดพรากจากทรัพย์สินที่เราเคยมีมารู้ตัวอีกทีหนึ่งเราต้องมาพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักมันบีบคั้นอยู่ในหัวใจเราโดยเฉพาะพัดพรากจากวัยของตนเองพัดพรากจากพละกำลังของตนเองสุดท้ายเราต้องพัดพรากจากชีวิตของตนเองคนที่ไม่สนใจในการเรียนรู้คือคนที่เมาอยู่หลงอยู่เพลิดเพลินอยู่ไม่ได้สนใจในการเรียนรู้เลยว่าชีวิตของตนนั้นจะต้องเผชิญกับอะไรความชราค่ำค่าความเจ็บไข้ได้ป่วยความพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักความตายถ้าเรามีกำลังสติปัญญาตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเราจะพอเห็นความจริงได้ธรรมะท่านสอนให้เรามองดูโลกตามความเป็นจริงท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณคือการเรียนรู้ในการมองดูความจริงของโลกมองดูโลกด้วยใจที่ปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาเปิดตาเปิดใจเรียนรู้โลกของความจริงเมื่อเรามีกำลังสติสมาธิปัญญาขึ้นมาแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะพัฒนาศักยภาพคือพฤติกรรมของตนเองให้เป็นไปในฝ่ายกุศลเรียกว่ามีความฉลาดการเป็นอยู่จะไม่พาตัวเองไปสู่โลกที่ชั่วเมื่อเรารู้แล้วเมื่อเรามีกำลังสติปัญญาแล้วเราจะไม่พาตัวเองหลงทางไปสู่โลกที่ชั่วจะไม่มัวเมาเพลิดเพลินไปสู่ในอบายมุขที่เป็นเหตุแห่งความประมาท
อบายมุขนักเลงสุรานักเลงการพนันนักเลงผู้หญิงเที่ยวเล่นมหรสพเป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินมัวเมาเสียทรัพย์เสียสุขภาพเสียความเป็นคนสุดท้ายสามารถเบียดเบียนได้สามารถปล้นได้สามารถยื้อแย่งประหารเพื่อให้ได้มาด้วยความเอาตัวรอดเห็นไหมเรียกว่าเวลาที่ใจเรามันมืดมันดิ้นรนมันก็จะสามารถเบียดเบียนปากกัดตีนถีบยื้อแย่งแข่งขันเพื่อให้ตัวเองรอดเหมือนตอนที่เรายังหิวอยู่มันจะไม่สนใจอะไรขอให้เรารอดอย่างเดียวเวลาคนที่ตกอยู่ในสู่โลกของความมืดจะเป็นอย่างนั้นโลกนี้ก็เลยเต็มไปด้วยเพลิงแห่งความมืดเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความหวาดระแวงวางใจลงกับอะไรไม่ได้หลายคนก็ไปพึ่งยาเสพติดเบียดเบียนได้นะเบียดเบียนพ่อกับแม่เบียดเบียนสังคมได้เพราะไม่มีที่พึ่งเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเรามาเรียนรู้ดูพฤติกรรมแล้วถ้าเรามีการพัฒนาสติปัญญาเราจะรู้ได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเบื้องต้นเราจะตั้งหลักอยู่ในเกณฑ์ของความอดทนคือไม่เบียดเบียนเบื้องต้นเราจะไม่เบียดเบียนคือคนจะไม่เบียดเบียนคนอื่นได้นั้นจะเกิดขึ้นจากความเห็นอกเห็นใจคนจะสามารถเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้นั้นจะเกิดขึ้นจากการเกื้อกูลกันเราสังเกตดูไหมว่าทำไมคนถึงเบียดเบียนกันได้ถ้าเรามองดูเพราะเขาเห็นว่าทุกคนต่างดิ้นรนอยู่ด้วยทุกข์แต่ถ้าเกิดว่าคนนั้นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนที่เกื้อกูลชีวิตเรามามันจะมีความอดทนมีความยับยั้งชั่งใจท่านก็เลยสอนเรื่องทานทานคือน้ำใจผู้มีอุปการะคือผู้ที่สามารถเกื้อกูลผู้อื่นได้เกิดขึ้นได้ยากเหมือนเรานั่งรถมองไปที่จุดหมายในระหว่างทางเราเจอคนเยอะแยะมากมายเลยแต่มันจะมีสักกี่คนที่เราคิดว่าเราอยากจะช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างทางในความรู้สึกนั้นความรู้สึกนั้นเราอยากจะช่วยเหลือคนคนนั้นคนที่มีใจคิดช่วยเหลือผู้อื่นได้แสดงว่าคนนั้นเริ่มอิ่มตัวแล้วเริ่มอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นได้แล้วแต่คนที่ยังดิ้นรนขนขวายอยู่นั่นเพราะว่ามันยังทุกข์อยู่เห็นไหมเมื่อทุกข์อยู่แล้วไม่มีความเห็นอกเห็นใจก็เลยมองว่าโลกจะเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นก็เลยปากกัดตีนถีบต่อสู้ด้วยความกลัวจากใจตัวเองนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับอุปการะขึ้นมาเราควรมีความเห็นอกเห็นใจก็เรียกว่ารู้จักคุณของบิดามารดาเห็นไหมเมื่อเรารู้ว่าเราเติบโตมาได้เพราะคุณของบิดามารดาถึงมีความกตัญญูกตเวทีรู้จักคุณของท่านจุดเริ่มต้นอย่างน้อยเลยเราจะไม่ทำให้ท่านต้องเสียใจด้วยการกระทำของเราความกตัญญูกตเวทีเริ่มตั้งขึ้นมาด้วยความอดทนจะไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนลำบากใจจะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนเพราะการกระทำของเราจะไม่ทำให้ผู้อื่นอันนี้คือความเห็นอกเห็นใจถึงจะรักษาศีลได้ความอดทนเกิดขึ้นความกตัญญูเกิดขึ้นมาความอดทนความรับผิดชอบเกิดขึ้นมันถึงจะมีความเสียสละตามมา
คนที่มีความเสียสละคือคนที่โตแล้วคนที่สามารถให้ผู้อื่นได้แล้วเนี่ยให้เราสังเกตดูตอนเด็กๆก็ได้ตอนเด็กๆเมื่อเราเป็นฝ่ายที่ได้รับของขวัญเราจะมีความดีใจมากทั้งที่การได้เป็นผู้รับเนี่ยดีใจมากเลยแต่พอเราโตขึ้นการที่เราจะให้อะไรใครสักคนหนึ่งได้นั่นแหละคือการหยิบยื่นความช่วยเหลือมันเกิดขึ้นได้ยากมันต้องเป็นคนที่เติบโตแล้วเห็นไหมทานเลยเป็นเรื่องของผู้ที่มีใจสูงจริงๆคือมันอิ่มตัวแล้วมันพอแล้วถึงจะหยิบยื่นให้ผู้อื่นได้เรียกว่าทานได้เกิดขึ้นเห็นอกเห็นใจเกิดน้ำใจหยิบยื่นในสิ่งที่จะสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ถึงเรียกว่าน้ำใจถึงเรียกว่าทานนะเมื่อมีทานแล้วมุมมองก็จะกว้างขึ้นนะจากความเห็นอกเห็นใจทานนี้เลยทำให้เราเปิดโลกของการศึกษาออกไปเมื่อก่อนเราจะมองเห็นแต่ความทุกข์ของตัวเองโอ้ยทำไมทุกข์เหลือเกินทำไมไม่เคยมีใครเห็นอกเห็นใจฉันเลยนะคนนั้นก็เบียดเบียนเราคนนั้นก็พูดไม่เคยรู้เลยเหรอว่าฉันทุกข์ขนาดไหนเนี่ยนะไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างเลยเหรอแต่เมื่อเราระลึกขึ้นมาได้เราจะรู้ว่าต่างคนต่างทุกข์อยู่พอๆกันต่างคนต่างดิ้นรนขนขวายหาหนทางออกจากทุกข์อยู่พอๆกันเราจะเห็นแล้วมันจะเกิดความรับผิดชอบว่าเราจะไม่ทำให้คนอื่นต้องมาทุกข์ร้อนจากพฤติกรรมของเราเราจะมีความระมัดระวังพฤติกรรมของเราไม่ว่าจะเป็นการประทุษร้ายผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการขโมยเห็นไหมการถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะการกระทำของเราเราจะไม่พูดกระทบกระเทียบสอดเสียดดูหมิ่นจะไม่พูดหยาบคายเห็นไหมมันเกิดความเห็นอกเห็นใจรักษากายรักษาวาจารักษาใจมันจะเห็นความชั่วช้าลามกที่ซุกซ่อนอยู่ในใจก็ต่อเมื่อเราได้เจริญจิตตภาวนาถ้าเราไม่ได้เจริญจิตตภาวนาเราจะไม่รู้เลยว่าเราสั่งสมปีศาจร้ายซุกซ่อนอยู่ในตัวของตัวเองนะเรื่องชั่วช้าลามกมันถนัดที่สุดเลยใจเรามันคุ้นชินไปทางเรื่องชั่วๆนะพอให้มาเสียสละไม่เอาพอให้รักษากายวาจาใจไม่เอานะพออยากได้ดีได้ดีอยากดีกว่าเพื่อนเห็นไหมเพราะเราไม่รู้จักเหตุเราไม่รู้จักการสร้างเหตุนะเราก็เลยเข้าใจผิดไปเองคิดไปเองว่าความเจริญนั้นมันจะเกิดขึ้นจากการดลบันดาลจากผู้อื่นนะเหมือนเส้นทางของนักธุรกิจผู้ที่จะประสบความสำเร็จในทางธุรกิจนี้เขาต้องลงทุนลงแรงอุตสาหะโค้นขวายนะมากกว่าคนอื่นนะถึงจะต้องสะสมความรู้ต้องทดลองเรียนรู้นะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันเกิดขึ้นมาจากความเพียรพยายามนะคนที่อยู่ในการบริหารการจัดการในการดูแลประคับประคองของตัวเองได้แล้วถึงเข้าใจว่ามันต้องลงมือทำมันถึงจะเห็นทางการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันนะเราจะเอาแต่พูดถึงชื่อของมันแต่เราไม่ขวนขวายในการเรียนรู้ในการพัฒนาจิตใจไม่มีทางไปเจอตัวจริงของมันต้องลงมือทำไปก่อนนะอย่างพวกเรากำลังลงมือทำไปก่อนนี่เรียกว่าการสร้างเหตุ
เรียกว่าจิตตภาวนาเรียนรู้ในการสร้างเหตุเฝ้าสังเกตดูภายในใจของเราโอ้ทำไมมันคิดชั่วขนาดนี้วะเนี่ยเรียนรู้ในการประกอบกรรมฝ่ายกุศลบุคคลที่จะรองรับในธรรมะขั้นละเอียดได้บุคคลนั้นจำเป็นจะต้องมีความเป็นมนุษยธรรมคือเป็นคนที่อุดมไปด้วยคุณธรรมเบื้องต้นคือมนุษย์ผู้ประเสริฐจะมีคุณธรรมจะมีความเป็นมนุษยธรรมอยู่มีความกตัญญูกตเวทีมีความเห็นอกเห็นใจบิดามารดามีความรับผิดชอบมีความอดทนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนมีความเสียสละถ้าใจไม่มีความเสียสละไม่สามารถเรียนรู้ธรรมะขั้นละเอียดได้ความเสียสละจะนำไปสู่ปัญญาในการเรียนรู้คุณธรรมทั้งสี่อย่างเรียกว่าความเป็นมนุษยธรรมที่สมบูรณ์นี่แหละจะเกื้อกูลให้เรารองรับกับอริยธรรมอริยธรรมคือธรรมะของพระอริยะธรรมะของอริยะคืออะไรอริคือข้าศึกยะคือห่างจากข้าศึกอริยธรรมคือธรรมที่ห่างจากข้าศึกหรือเรียกว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์ข้าศึกของเราคือทุกข์ธรรมะที่เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์เรียกว่าอริยธรรมความเป็นมนุษยธรรมสมบูรณ์จะเกื้อกูลให้เราตั้งอยู่ในอริยธรรมเป็นพระอริยะขึ้นมาคือผู้เป็นอยู่โดยปราศจากโทษเห็นไหมพวกเราจึงได้มาฝึกฝนอบรมจิตใจตนด้วยการไม่เบียดเบียนรักษากายรักษาวาจารักษาใจรักษาศีลของตัวเองข้อปฏิบัติในเบื้องต้นกายวาจาใจสำรวมในพระปาติโมกข์รู้จักประมาณในการบริโภคเวลาพิจารณาอาหารก็พิจารณาเอาพวกเราอยู่ด้วยกันเยอะถ้าทิ้งคนหนึ่งทิ้งคนละคำทิ้งคนละคำสองคำรวมกันหลายๆคนเป็นกระสอบเหมือนกันเห็นไหมพิจารณาอาหารปรารภความเพียรเรียกว่าตั้งอยู่ในการฝึกตนพูดเราก็พูดแนะนำการเป็นอยู่ปรารภความเพียรได้อะไรมาก็เกื้อกูลแบ่งปันกันได้อะไรมาก็เกื้อกูลก็แบ่งปันกันมีความเห็นอกเห็นใจกันทั้งต่อหน้าและรับหลังทั้งที่รับทั้งที่แจ้งการเป็นอยู่ร่วมกันนี่แม้ชีวิตของเราในการเป็นอยู่ร่วมกันก็เรียกว่าการดำเนินไปด้วยธรรมเห็นไหมการดำเนินไปด้วยธรรมนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมไม่แต่การกินแล้วไม่แต่การนอนรู้จักประมาณในการบริโภครู้จักพิจารณารู้จักเคารพเห็นไหมอาวุโสรู้จักเคารพผู้ที่เป็นอาวุโสก็เป็นผู้ประพฤติตนให้ควรแก่ความเคารพไม่ได้เต็มไปด้วยทิฏฐิมานะความสำคัญตัวเราพูดจากันด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเป็นไปเพื่อความเข้าใจมันก็คุยกันได้อย่าใช้อารมณ์เตือนกันอย่าใช้อารมณ์เอาเหตุผลคุยกันเหตุผลที่เป็นไปเพื่อความเข้าใจ
นะหยุดก่อนท่านอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ไม่ได้ช่วยในการแก้ไขปัญหานะเราต้องใช้สติปัญญาในการพูดคุยกันเรียกว่าพูดคุยเพื่อความเข้าใจนะเพื่อความเข้าใจด้วยหวังความเข้าใจกันพูดกันดีๆก็ได้นะใช่ไหมพูดกันดีๆก็เข้าใจอยู่นะไม่จำเป็นต้องตะคอกนะไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนเมาเนาะเรียกว่าการเป็นอยู่ด้วยกันมันก็มีธรรมเป็นเครื่องดำเนินเห็นไหมอะไรที่เป็นเหตุนะก็เรียนรู้ในการผ่านปัญหาเฝ้าดูเรียนรู้อะไรที่มันเป็นปัญหานะมองดูบางครั้งบางทีมันจะมีอารมณ์เพราะเราอยู่ด้วยกันมากมันจะมีอารมณ์ความน้อยใจนะอันนี้ก็สำคัญอารมณ์ความน้อยใจทำให้เรารู้สึกว่าเพื่อนไม่เข้าใจเราเลยทำให้เราแบบอยากละทิ้งอยากทิ้งทุกอย่างไปอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นอารมณ์ที่อันตรายเหมือนกันเหมือนสามีภรรยาอยู่ด้วยกันบางทีความน้อยใจเกิดขึ้นก็คิดฆ่าตัวตายก็มีเหมือนกันได้แต่มันจะมีหน้าที่อารมณ์เมื่อเรามาเปรียบเทียบเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็นมืออาชีพเราต้องแบบตั้งหลักลงไปที่หน้าที่อย่าให้อารมณ์มันครอบงำเรานะนี่แหละคือการปฏิบัติธรรมเราต้องทิ้งความเป็นตัวเองออกไปให้ได้บางครั้งไอ้ความถูกต้องที่เราเชื่อเนี่ยมันบีบคั้นอยู่ในใจเรามากเลยนะบางครั้งเพื่อนทำไม่ถูกใจเราอย่างเงี้ยเรารู้มันบีบคั้นมากสิ่งที่เราควรเรียนรู้เลยคือทิ้งความสำคัญตัวนั่นแหละเพราะเราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้เลยนะเราจะเห็นความทุกข์ที่มันบีบคั้นมันจะมืดมนมากเกิดเป็นอารมณ์ของความน้อยใจจนอยากจะทิ้งทุกอย่างไปนะหมดกำลังที่จะทำงานมันอ่อนแรงแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งมืดมนเราจะต้องเห็นมันนะถ้าว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรอยู่บ้างน้ำหนักมันจะเปลี่ยนไปเลยเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะเราทำเพื่อองค์กรนะองค์กรที่ว่านี้คือบริษัทใหญ่นะทุกคนเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทด้วยกันพุทธบริษัท4เห็นไหมทุกคนมีส่วนร่วมนะแต่เราก็ต้องเข้าใจบริบทของคนด้วยนะบางคนนะก็มีกำลังสติปัญญาดีนะบางคนก็วัยทองแล้วนะบางคนก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะก็ต้องคอยจ่ายยา นะบางคนก็ต้องอยู่ห่างๆไว้อยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆเราต้องดูเราต้องมีไหวพริบในการเฝ้าสังเกตด้วยนะต้องดูระยะห่างของตัวเองไว้นะก็เรียกว่าเรียนรู้ในการเป็นอยู่ของเราเมื่อเราหาจุดลงตัวแล้วเราจะรู้ว่าโอ้ที่แท้แล้วเราสามารถจัดการบริหารได้นะเราจะสามารถเรียนรู้ในการจัดการบริหารได้แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งคือหน้าที่นะหน้าที่ที่เราตั้งใจเอาไว้แล้วนะเขาเรียกว่าความเป็นมืออาชีพนะก็ไม่ทิ้งหน้าที่นะบางทีอารมณ์นั้นก็แบบทิ้งตัวเองทำไมเราต้องทิ้งตัวเองเนี่ยแหละมันยากแต่คนที่ผ่านตัวนี้ไปได้เราจะรู้ว่ามันยิ่งใหญ่มากการเอาชนะความน้อยใจการทิ้งตัวเองไปได้เนี่ยแหละมันยิ่งใหญ่มากนะการเรียนรู้ในการเผชิญอุปสรรคความมืดเราทิ้งเราทำลายไอ้ความเห็นดีของเรานี่แหละนะทิ้งตัวเองลงมาได้เมื่อเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้แล้ว
มันเติบโตนะพอมันเติบโตพอเรามองย้อนกลับมันจะขำเนาะตอนนั้นมันมืดไปหมดเลยมันมืดมนไปเลยแต่พอเราเติบโตเราได้เรียนรู้ในการพัฒนาในการทำลายตัวตนนั่นแหละนะทำให้เรามองเห็นหน้าที่พอเราเห็นหน้าที่มันจะมีเป้าหมายด้วยเห็นไหมในหน้าที่นั้นมันจะมีเป้าหมายด้วยมันก็เลยแบบดำเนินไปได้เมื่อเราเห็นชัดปุ๊บทางมันก็ปรากฏเมื่อทางปรากฏมันก็เลยตั้งอยู่ในทางนั่นเองไม่ออกจากทางนั่นเองมันก็เลยตั้งอยู่ได้นั่นเองเห็นไหมมันอาศัยสติปัญญาในการเกื้อกูลในความตั้งมั่นเลยนะถ้ามันขาดศรัทธาไปเนี่ยมันก็หมดแรงเหมือนกันหมดแรงอ่อนกำลังลงเหมือนกันศรัทธาก็เลยสำคัญเห็นไหมเหมือนคนแต่งงานกันเห็นไหมเขาต้องมีศรัทธาเขาต้องมีความลงใจกันนะเขาถึงอดทนต่อสู้ฝ่าฟันกันไปได้เห็นไหมทนต่อสู้ฝ่าฟันเพราะเขามีศรัทธาเป็นตัวหล่อเลี้ยงแต่ถ้าหมดศรัทธาต่อกันเท่านั้นแหละนะไปไหนก็ไป มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันหมดศรัทธามันไม่มีความภูมิใจนะมันหมดกำลังใจนั่นเองหมดกำลังใจนะแต่ถ้าเรามีศรัทธาเรามองเห็นหนทางมองเห็นทางเดินกับสิ่งที่เราทำอยู่มันจะทุกข์เท่าไหร่แล้วก็อดทนเอาเนี่ยจะทุกข์ทนเมื่อก่อนเราอยู่คนเดียวในป่าที่ถ้ำนมผาไม่มีกุฏิด้วยซ้ำอยู่บนแค่ไม้ไผ่มดก็ขึ้นก็สมควรแล้วล่ะเนาะที่เขาจะว่าเราเป็นบ้าก็เหมือนคนบ้าจริงๆนั่นแหละแล้วก็ต่อสู้ของเรามาอดทนต่อสู้เรียนรู้เติบโตมาหลายปีเหมือนกันผ่านพ้นมาจนเข้าสู่ปีที่10แล้วก็มีเพื่อนๆเนาะเพื่อนร่วมทุกข์มีเพื่อนร่วมทุกข์ที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะเราพูดในมุมมองของเราแต่เขาเห็นด้วยเขาเห็นตามด้วยพูดในมุมมองของเรามุมมองของเราที่มีต่อโลกมุมมองของเราที่มีต่อตัวเองมุมมองของเราในการดำเนินชีวิตไปมีเพื่อนร่วมทุกข์ที่เขาเห็นด้วยกันเห็นเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่บีบคั้นสรรพสัตว์มากวนเวียนอยู่ในเพลิงแห่งทุกข์เล่าร้อนอยู่บีบคั้นอยู่ด้วยอำนาจของตัณหาราคะบีบคั้นบางคนนี่ทะเลาะกันเพราะอำนาจของราคะตีกันแย่งกันฆ่ากันแย่งถิ่นกันอยู่เห็นไหมแย่งคู่กันนอนเห็นไหมอำนาจของราคะตัณหาเบียดเบียนกันฆ่าฟันกันท่านเหล่านี้เห็นโทษในการเป็นอยู่แบบคฤหัสถ์เห็นว่าทางเดินตามพระพุทธเจ้านี้เป็นทางอันประเสริฐไม่ต้องเบียดเบียนกันแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างปราศจากโทษเห็นไหมเบียดเบียนแต่ตัวเองทีนี้ เพราะเรียนรู้ในการทำลายตัวเองเรียนรู้ในการทำลายกิเลสตัวเองเบียดฝืนข่มตาหลับขับตานอนนั่งครูบาอาจารย์พาปฏิบัติธรรมเนาะเต็มวันฝืนทนเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่มันทำให้การเป็นอยู่ด้วยเพศพรหมจรรย์นั้นมีคุณค่าขึ้นมาการเป็นอยู่อย่างประเสริฐคือการเจริญจิตตภาวนาการสร้างใจของตัวเองให้มีกำลังขึ้นมานั่นเองกำลังจากการเจริญสติ
นะกำลังจากการเจริญสมาธิกำลังจากการเจริญปัญญานะปัญญาก็เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังนี่แหละนะสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังจินตมยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากจินตนาการหรือว่าการไข้ควรการไต่ตรองนะภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเพาะบ่มด้วยสมาธิมันจะแตกแขนงออกความรู้มันกระจายออกความรู้เนี่ยมันจะเกิดความจะสามารถเรียนรู้ในรายละเอียดที่ลึกซึ้งได้ดีขึ้นนั่นเองนะปัญญาที่อบรมด้วยสมาธิจะมีพลานิสงส์มากนะถ้าเรามีสมาธิมีใจที่ตั้งมั่นเป็นกลางนะสมาธิคือความเสมอก็คือความเป็นสมดุลนั่นเองนะเสมอก็คือเท่านะสุขกับทุกข์เท่ากันนะดีกับชั่วเท่ากันนะมืดกับสว่างเท่ากันเสมอทำให้เสมอทำให้ใจเป็นสมดุลเป็นกลางนั่นเองนะเราจะเรียนรู้นะเมื่อใจเรามีความตั้งมั่นเรามีความรู้เมื่อใจเรามีกำลังของสมาธิมีความตั้งมั่นเราจะสามารถเรียนรู้อะไรที่ลึกซึ้งขึ้นมาได้ธรรมะที่ลึกซึ้งก็จะปรากฏแก่ใจเราเหนือคำพูดไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้เลยมันล้นขึ้นมาแม้แต่ความสุขที่เราพูดเนี่ยมันยังหยาบเกินไปนะความสุขที่เราพูดในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันหยาบเกินไปนะคำพูดเพราะว่าสุขเนี่ยมันหยาบเกินไปแม้แต่คำว่าสุขก็ใช้ไม่ได้นะมันเหนือคำพูดไปเลยนะคือใจที่ปลอดโปร่งนะใจที่พ้นจากความบีบคั้นนะมันเหนือคำพูดไปเลยมันจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ในการเดินทางของเราเองนะทุกคนที่ขนขวายในการสร้างเหตุนี่แหละนะจะมีโอกาสเห็นได้สมบัติที่ท่านชี้ท่านไม่ได้ชี้ไปหาที่ไหนไม่ได้ชี้ขึ้นบนฟ้าไม่ได้ชี้ขึ้นไปทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังท่านไม่ได้ชี้ไปตรงนั้นท่านชี้กลับเข้ามาที่ใจดวงเดียวของใครของมันเห็นไหมแล้วแต่เราจะขนขวายในการชำระใจของตัวเองมากน้อยขนาดไหนนะขึ้นอยู่กับคนที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะนะพวกเราเห็นโทษเห็นภัยเลยออกมาจากบ้านจากเรือนมันทุกข์มากเลยนะเห็นว่ามันทุกข์นะออกมาแล้วการเป็นอยู่ของเรามันก็ต้องเนื่องด้วยธรรมในการเป็นอยู่นะเห็นไหมเพราะเราทุกข์มานานมากแล้วชีวิตของพวกเรานะเรามาเรียนรู้ในการปฏิบัติธรรมคือการเจริญสติปัญญาในการเป็นอยู่ร่วมกันอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกันนะเข็นออกมาใช้ร่วมกันนะน้ำใจนะความเห็นอกเห็นใจความเคารพกันการให้เกียรติกันนะอย่าไปทำลายนะถ้าคนที่ยังอินทรีย์ยังไม่สมบูรณ์เราก็ต้องรู้จักเคารพกิเลสเขาด้วย เคารพกิเลสเขาด้วย นะเรียนรู้เรียกว่ายืดหยุ่นยืดหยุ่นนะเมื่อก่อนเราก็เป็นอย่างนั้นมาต้องเข้าใจบางทีตอนที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราไม่รู้ตัวนะนึกออกไหมบางทีตอนที่เราเป็นบ้าอยู่นะเราก็ไม่รู้ตัวนะพวกเรารู้ตัวกันไหมล่ะตอนที่เราเป็นบ้าอยู่เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันบางทีนะต้องอาศัยคนบอกต้องอาศัยคนชี้ให้ดูนี่เธอเป็นบ้าอีกแล้วนะรู้ตัวไหมเนี่ยในครัวนะเราก็บอกนี่เธอเป็นบ้าอีกแล้วนะเนี่ยรู้ตัวไหม อย่าใช้อารมณ์ใช้สติคุยกัน
ใช้สติคุยกันใจเย็นๆใจเย็นๆอยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกกันดีๆก็ได้เอาไปใช้ได้ใจเย็นๆใจเย็นๆอยากได้อะไรพูดกันดีๆก็ได้นั่นแหละวิธีการเป็นอยู่ร่วมกันนะการเป็นอยู่ร่วมกันสำคัญมากนะชีวิตก็คือการดำเนินธรรมนั่นแหละไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนั่งหลับตาเด้เห็นไหมนั่งหลับตานี่ก็เย็นดีอยู่หรอกแต่พอไปเจอเพื่อนกัดซะบ่สวมข้อซะบ่ตอนปฏิบัติธรรมโอ้โหนึกว่าพระอริยะเย็นสงบนิ่งนะแต่พอไปเจอเพื่อนมันจะกัดเพื่อนเนี่ยมันต้องไปตลอดทั้งวันในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยธรรมนั่นแหละการปฏิบัติธรรมเห็นความฟุ้งซ่านก็เรียนรู้นะเบื้องต้นเราก็เป็นเหมือนกันใจเราก็พัวพันหลงไปอยู่ในอดีตเพลิดเพลินเราเคยไปเที่ยวตรงนั้นเราเคยไปเล่นตรงนี้ใจมันก็ไปเราบวชมาแล้วมันก็ไม่ได้บวชกับเราเนาะมันก็ยังไปเที่ยวเล่นของมันอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเราบวชมาแล้วทำยังไงล่ะทีนี้เราก็ต้องฝึกใจด้วยการบวชที่แท้จริงคือการฝึกใจของตนให้พ้นจากราคะตัณหาถ้าเรียกว่าเนคขมมะคือการออกจากกามนั่นเองการบวชที่แท้จริงนะคือการเรียนรู้ในการออกจากกามเมื่อไรก็ตามที่เราไปค้นพบสมบัติอันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่เนี่ยเราจะเห็นเลยด้วยตัวเองเลยว่ากามเนี่ยเป็นของหยาบและทำให้สรรพสัตว์เนี่ยหลงติดอยู่มัวเมาวนอยู่เนคขมมะเนี่ยคือการออกจากกามเป็นทางที่เป็นไปแห่งแบบเป็นทางที่แบบพ้นจากความเศร้าหมองพ้นจากทุลีคือความเศร้าหมองของใจเวลาที่อำนาจของกามมันคุมเรานะมันทำได้ทุกอย่างนะทางของทุลีมันมืดเวลาที่อำนาจของกามมันคุมเราอะมันมืดไปหมดเลยทำทุกอย่างให้ได้เลยว่าอย่างนั้นมันเป็นทางแห่งทุลีเป็นทางแห่งมนทินเป็นมนทินเป็นทุลีเป็นทางแห่งความมืดเป็นไปเพื่อความเศร้าหมองทุกข์กับมันแต่ทางออกจากกามเนี่ยพ้นจากทุลีพ้นจากความเศร้าหมองมันจะปลอดโปร่งอยู่หาวิธีเราใช้การเดินจงกรมช่วยเดินจงกรมหาอะไรให้มันทำหางานให้มันทำถ้าคนที่ไม่มีงานทำมันจะคิดเยอะพอคิดเยอะเสร็จมันก็จะนินทาคนนั้นนินทาคนนี้เห็นไหมเวลาคนว่างงานก็จะจับกลุ่มนินทากันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงานทำเนี่ยวันหนึ่งจะหมดไปเร็วมากเหมือนภาวนาวันหนึ่งจะหมดไปเร็วมากหมดไปเร็วมากถ้าเรามีงานทำนะเพราะฉะนั้นต้องหางานให้มันทำนะเดินจงกรมนั่งสมาธิคอยเฝ้าสังเกตอำนาจกิเลสที่มันค่อยๆคืบคลานเข้ามาในใจเราอะไรที่มันเป็นโทษต้องสลัดออกให้เร็วนะอะไรที่เห็นมันเป็นโทษต้องสลัดออกให้เร็วเรียนรู้ในการละโทษนั่นเองละบาปอกุศลที่เราเคยทำผิดอะไรที่เราเคยเข้าใจผิดเห็นผิดละให้เร็วเลยนะคนที่จะเตือนตนได้ดีที่สุดก็คือตัวเองครูบาอาจารย์พูดเพื่อเป็นไกด์ไลน์แต่สุดท้ายเราต้องเห็นตัวเองเห็นที่มันกำลังตั้งเขาอยู่ในใจตนเองนะมีคำถามมาบ้างไหมเรากำหนดพุทโธแต่ความรู้ไปจับอยู่ที่ท้องอยากทราบว่าผิดไหมคะไม่ผิดนะรู้ตรงไหนก็ความรู้มันตั้งอยู่ตรงไหนเราก็รู้ตรงนั้นเรียนรู้เนี่ยหมายความว่ายังไง
หมายความว่าสนใจที่จะเฝ้าสังเกตว่ามันเห็นอะไรเห็นท้องก็ดูท้องนี่แหละเห็นความคิดก็ดูความคิดนี่แหละเห็นลมก็ดูลมเมื่อเรามีสติมันจะแยกออกมาเป็นผู้เฝ้าสังเกตเรียกว่าการเรียนรู้ก็คือการเฝ้าสังเกตนั่นเองเรียนรู้คือเฝ้าสังเกตเฝ้าดูนั่นเองรู้อะไรก็ดูตรงนั้นเมื่อมันมีกำลังปุ๊บมันถึงจะแยกออกมาเห็นนะเหมือนบางคนปฏิบัติมันก็จะเริ่มเห็นตัวเองสวดมนต์เองอย่างเงี้ยภายในใจสวดมนต์ภายในใจร้องเพลงมันอารมณ์มันจะเห็นภายในใจมันแสดงเรื่องราวต่างๆเราจะเห็นแต่รู้เฉยๆนะไม่ต้องมาทำอะไรมันเรียนรู้คือสนใจที่จะรู้ว่ามันรู้อะไรนะเมื่อมันรู้บ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคุ้นชินในการหมุนไปทางไหนนะจะเห็นความคุ้นชินของใจเราก็จะเรียนรู้ได้ว่าโอ้มันวิ่งไปทางนี้นะมันมักโกรธราคะมันไปทางราคะมันไปทางความเพลินนะมันไม่สนใจอะไรเลยมันต้องรอให้คนบอกมันอย่างเดียวเลยนะมันต้องรู้นะเมื่อรู้เราจะได้ฝึกได้นะต้องเห็นจริตที่ซ่อนอยู่ในใจตนนะ อาจารย์ครับบางทีจริตในใจตัวเองเนี่ยครับมันหลายอาการมากครับอาจารย์ครับอะไรเกิดก่อนก็จัดการมันก่อนนะอะไรมาก่อนก็ซัดมันก่อนเลยนะมันจะวนเวียนมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับถ้าเราเอาเงินจากการแทงบอลไปทำบุญจะได้รับกรรมหรือไม่อย่างไรครับพระอาจารย์ครับก็เราทำบุญเนาะนะทำบุญก็ทำบุญนะแต่การลงทุนมีความเสี่ยงเด้ถ้าแทงบอลไม่ถูกมันก็ไม่ได้ทำบุญจริงไหมล่ะทำบุญก็ทำบุญส่วนวิธีการหามานั้นได้ไม่ได้นั้นมันเป็นเรื่องของการแสวงหาของเรานะทำบุญก็ทำบุญกราบพระอาจารย์จิตกระด้างเป็นอย่างไรคะและจะแก้อย่างไรโยมเห็นความยึดมั่นถือมั่นในจิตทำให้โยมทุกข์เลยตั้งใจจะไม่เชื่อตัวเองและจะปฏิบัติแบบนี้ไปได้ไหมคะจิตที่กระด้างก็คือจิตที่สำคัญตัวว่าตนรู้แล้วนะเมื่อเราสำคัญว่าเรารู้แล้วเราก็จะประมาทคนอื่นนะเราจะสามารถเหยียบย่ำคนอื่นได้นะความกระด้างคือมานะนั่นเองความสำคัญตัวนั่นเองขอโอกาสครับอยากฟังเรื่องตายเสียก่อนตายครับขอบคุณครับตายเสียก่อนตายตายเสียก่อนตายก็ตายในทางโลกมาเกิดในทางธรรมนี่แหละนะตายก่อนตายทางโลกในเรามันทุกข์มากทุกข์จนมืดมนตายดีกว่าก็เลยไปตายเลยทีนี้แต่มาเกิดใหม่ในธรรมนะเกิดใหม่ใต้ร่มเงาของพระศาสดานะเกิดใหม่ใต้ร่มเงาของพระสัทธรรมนะก็มาเกิดใหม่นะอยากตายก่อนตายไหมนะไปตายด้วยกันเนาะ นะนี่ก็มาเกิดใหม่เด้นะตายด้วยกันตายจากโลกเกิดในธรรมนั่นเองขอโอกาสเจ้าค่ะการฝึกดูลมควรเริ่มที่อะไรก่อนเจ้าค่ะพฤติกรรมของเรานี่แหละฝึกตัวเองให้รู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจฝึกตัวเองให้รู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเห็นไหมแล้วก็เรียนรู้ในการประคองความรู้ไปกับลมหายใจไปเรื่อยๆนะอยู่ที่การฝึกฝนของคน
จะเอาแต่พูดถึงลมไม่ได้ ต้องดูด้วยนะ กลับเรียนถามพระอาจารย์สติถือว่าเป็นขันธ์หรือเปล่าครับ สติเป็นกำลังหรือว่าเป็นวิชานะสติเนี่ยเป็นกำลังเป็นวิชานะสติสมาธิปัญญาผนึกกำลังกันเลยสติสมาธิปัญญาเนี่ยเรียกว่ากำลังที่จะขจัดความเศร้าหมองความมืดมนนั่นเองนะขันธ์ก็มีขันธ์ห้าเท่านั้นแหละนะขันธ์ห้าก็คือกายกับใจนี้เท่านั้นเราเอากายกับใจเห็นไหมเหมือนกับที่เล่าให้ฟังว่าจริงอยู่ว่าตอนนี้ร่างกายของเรามันยังหนุ่มแต่เมื่อตายลงไปแล้วมันไม่ต่างอะไรจากขอนฟืนมีแต่เขาจะเอาไปทิ้งเอาไปเผาทิ้งเท่านั้นแต่เราเอากายนี้มาฝึกฝนนะเอากายนี้มาฝึกฝนเห็นไหมมันก็ยังพอคัดกรองออกสิ่งที่มันมีคุณค่าออกมาจากกายนี้ได้เห็นไหมล่ะนั่นแหละคือการฝึกฝนหรือว่าฝึกวิทยายุทธว่าการเจริญสติสมาธิปัญญาให้มีวิชาเป็นเครื่องขจัดความเศร้าหมองความทุกข์ขจัดกิเลสนั่นเองนะครับอาจารย์ครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับอนุโมทนาเนาะก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ